ที่เราได้เตรียมมาคือเราจะนำดินน้ำมันมาแปะในถังในภาชนะให้มันนูนขึ้นเพื่อให้เห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของน้ำตื้นและตรงนี้เป็นพื้นที่ของน้ำลึกจากนั้นเมื่อได้พื้นที่ที่แตกต่างกันแล้วเราจะเทน้ำลงไปในถังเทน้ำลงไปให้ไปเติมน้ำก่อนเอาพอค่ะตอนนี้เราก็มาทดลองในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เอาไม้บรรทัดที่เตรียมไว้มาเคาะบริเวณที่มีน้ำตื้นจะทำให้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคลื่นที่เคลื่อนที่จากบริเวณที่เป็นน้ำตื้นไปยังน้ำลึกจะทำให้แลมด้าของคลื่นเพิ่มขึ้นแต่เมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำลึกไปยังน้ำตื้นจะเห็นได้ว่าคลื่นของเราจะมีแลมด้าลดลงถึงช่วงเวลาของการสรุปการทดลองแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่งจะทำให้แลมด้าอัตราเร็วและแอมพลิจูดของคลื่นไม่คงที่แต่จะมีความถี่คงที่ค่ะวัสสลามกลุ่มของพวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้บ๊ายบาย